เมนูนมชมพูค่ะวัตถุดิบที่จะต้องเตรียมในเมนูนี้นะคะก็จะมีนมสดค่ะน้ำแดงนะคะนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืดค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเมนูนี้กันเลยนะคะเราจะใช้เป็นนมข้นหวานนะคะปริมาณ20 ml ค่ะแล้วก็จะใช้เป็นน้ำแดงนะคะน้ำแดงกลิ่นสละของเฮลบูบอยนะคะก็จะใส่40 ml ค่ะคือในคลิปเราใส่แค่20แต่ว่าเราชิมไปเรายังรู้สึกว่ามันจืดนิดนึงนะคะเราก็เลยบอกว่าให้ใส่เป็น40นะนมข้นจืดนะคะใส่ปริมาณ40 ml ค่ะแล้วก็นมสดนะคะอีก100 ml ค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมต่างๆนะคะให้เข้ากันค่ะก็จะได้แล้วนะคะนมชมพูค่ะเราก็จะจัดเสิร์ฟในแก้วขนาด16 ออนซ์นะคะที่เติมน้ำแข็งเต็มแบบนี้ค่ะน้ำแข็งที่ใช้ในคลิปจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะคะก็เทลงไปแบบนี้เลยค่ะคลิปนี้จะไม่พลาดทำหกแน่นอนนี่ค่ะก็จะได้แล้วนะคะนมชมพูค่ะสูตรสำลีแปะให้ที่ท้ายคลิปนะคะนี่ค่ะ